นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับผู้แข่งขันกับการ reaction นะครับวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับหยุดยาวกันไปหลายวันนะครับมาดูซีรีส์กันต่อดีกว่ากับวาระซ่อนเร้นนะครับผมมาจังหวะวันอาทิตย์พอดีนะฮะที่หยุดยาวแล้วก็ไม่ได้ว่างอัด react นะครับผมก็เลยมาเจอกันคืนวันพุธนะครับผมก็น่ารักกับวาระซ่อนเร้น Hidden Agenda EP ที่4นะครับผมอาทิตย์นี้เขาจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเนาะเขาขึ้นไปเชียงคานกันรอดูสิว่าการท่องเที่ยวครั้งนี้มันทำให้2คนรู้สึกสนิทกันมากขึ้นหรือเปล่าจากการที่ตัวละครนะครับผมอย่างตัวของโซ่เนี่ยเขารู้สึกอกหักมาแล้วมีโจ๊กวิ่งตามนะครับผมไปเที่ยวด้วยกันไปดามใจดูสิว่าการทางใจครั้งนี้จะกลายเป็นการจีบหรือเปล่ามันจะกลายเป็นความที่2ตัวละครรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันใน EP ที่4นะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับวาระซ่อนเร้น Hidden Agenda EP ที่4ครับไปเลยนี่มึงกำลังหมายความว่ามึงจะเป็นนิตาแล้วให้กูไปออกเดทกับมึงเดี๋ยววันนี้เนี่ยกูจะเป็นคนประเมินเดทของมึงเองลองชวนกูออกเดทดิเราลองไปเดทกันไหมครับกูไม่ได้รู้สึกใจสั่นขนาดนั้นตอนอยู่นิตาวะเวลากูแอบชอบใครบางคนอ่ะกูก็รู้สึกงี้แหละกูจะไปเชียงคานอ่ะให้กูไปด้วยเถอะอยากไปก็ตามมาไม่หลุดจากโผเฮ้ยกูโทษนะเว้ยกูง่วงนี่ไม่เป็นไรมึงนอนต่อก็ได้นะนี่ก็อ่อยเขาอยู่ไม่รู้ตัวนะนั่นพูดถึงเชียงคานไม่ได้ไปนานมากแล้วมันเป็นที่ไปครั้งเดียวก็พอเนาะจริงๆถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยมาเร็วลงไปก่อนเลยเป็นไงสวยปะตื่นยังไงโลโซมาแล้วเหรอ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีครับ ลุงเกือบจะจองห้องให้ไม่ทันเลยนะเที่ยวเนี้ย แต่ว่าคราวนี้มีเพื่อนมาด้วย ใช่ครับ ไม่เหงาดีเป็นเพื่อนกัน ใช่ครับ แสดงว่าอกหักแล้วมาบ่อยเหรอ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ใส่บาตรกันมา ได้เลยครับ เอาใส่ถุงมือใส่ถุงมือ ครับผม ตาปาดข้าวเหนียวใช่ไห ข้าม งขวาเลยจบเลยครับจบเลย ใส่เลยลูก ครับ กับข้าว สมัยก่อนไม่มีถุงพลาสติกแบบนี้นะเขาก็จะเอาพวกใบตอมมาห่อปั้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็มีช้อนตักขึ้นมาแล้วก็ตักเข้าไป สานิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลางอะไรแบบนี้เยอะนะครับ สาธุ หรือบางทีก็ใช้ถุงพลาสติกธรรมดาได้แหละย่ำ ไป ขึ้นมา ดูห้องกันดีกว่า ปัง เอาถุงมือมาโอ้ไปกินครับ เกือบลืมแล้ว ใส่รองเท้าตามมาเลย ครับผม ทำไมถึงรู้จักโซ่มาบ่อยเหรอ มาเลย ห้องสวยถูกใจไหม เตียงนุ่ม นอนสบาย ลุงครับ นี่เหลือแค่ห้องพัดลมห้องเดียวครับ ใช่ คือหนูโซ่อะจองมากระทันหันมาก ลุงก็เลยหาได้ห้องนี้ห้องเดียวแหละ แต่ว่าทุกทีหนูก็นอนห้องพัดลมนี่นะ ครับ อ๋อ หรือว่าเพื่อนหนูเขาต้องร้องแอร์แล้วงั้นเอางี้งั้น ลุงครับไม่เป็นไรก็ได้ครับ ผมสบายมาก เอางั้นเลยนะ โอเค นะ ถ้างั้นเดี๋ยวลุงไปเตรียมอาหารเช้าให้กิน ได้ครับ ขออร่อยๆนะครับ ได้เลย นี่ชอบนอนห้องพัดลมนะ ทุกวันนี้นอนห้องพัดลมเลย นอนแอร์แล้วแบบไม่ชอบอ่ะ คัดจมูกแต่ถามว่าไปโรงแรมนอนแอร์ได้แหละ นี่มึงโอเคจริงๆเหรอโจ๊กทำไมอ่ะ โอเค หรือว่ามึงไม่อยากนอนกับกู เปล่า กูแค่กลัวมึงอึดอัดอ่ะ เนี่ยดูดิ ห้องก็เล็ก แอร์ก็ไม่มี กูกลัวมึงนอนไม่สบายเว้ย กูชิว กูไม่ได้ลูกคุณหนูขนาดนั้น อาหารเช้าเสร็จแล้วจ้า ครับ เราไปกินหมู กั กัน น ลู ลู ก ก อาบน้ำก่อนอย่ารีบไปนะครับ เป็นข้าวต้มหมูหรือเปล่าอาหารเช้า ไข่กระทะน่ากินสุด ไข่กระทะ โอ้ยขอบคุณครับ นี่ดูก่อน โอ้ นี่ มีความเป็นอาหารเหนือ ลืมถามชื่อเลยอ่ะ ชื่ออะไรลูก ผมชื่อโจครับ อ๋อ หนูโจ๊ก ลุงไม่ต้องเรียกหนูก็ได้นะครับ เดี๋ยวลุงไปดูแลข้างหน้าก่อนนะ กินกันให้อร่อยนะหนู ครับผม มึง ลุงเขาเรียกทุกคนว่าหนูเลยวะเนี่ย ลุงแก้วแบบนี้แหละ แล้วทำไมมึงดูสนิทกับลุงเขาจัง ก็ไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นหรอก กูก็เป็นลูกค้าประจำแก ตั้งแต่กูมาเชียงคานครั้งแรกกับครอบครัวจนมาถึงทุกวันเนี้ยที่กูมาเองอ่ะ กูอยู่โฮมสเตย์แกตลอดเลย มาบ่อย
ไอ้โจ๊กทำไมมึงต้องมาลำบากลำบนกับกูด้วยวะ กูรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่สไตล์มึงเลยอะ ก็กูบอกมึงแล้วไงว่ากูอยากเที่ยว มึงคิดว่ากูเชื่อมึงเหรอไอ้โจ๊กมึงโกหกไม่เนียนนะเว้ยอีกอย่างกูไม่ได้โง่ด้วย ใช่บอกความจริงเหรอ พูดตรงๆนะ เห็นมึงสภาพนั้นแล้วอ่ะ ใครเขาจะกล้าปล่อยมึงเหงาหงอยคนเดียววะ มึงเป็นสิทธิ์รักกูเลยนะเว้ย กูไม่ทิ้งมึงหรอก เวลาคนเศร้าอ่ะ บางที ก็ต้องมีเวลาอยู่คนเดียวบ้างปะ แล้วมึงเคยลองอยู่กับคนอื่นยังอาจจะดีกว่าก็ได้นะ เฮ้ยเนี่ยมาได้ไงเนี่ย เอ้า เฮ้ย มีตัวประกอบอ่ะ กูต้องถามมึงมากกว่ามึงมาได้ไงเนี่ย ไอโซ่นี่ไอเจ๋งลูกพี่ลูกน้องเว้ยนะครับ แต่มึงน่าจะเคยเจอ โซ่กับเจ๋ง นะเพราะเคยมาถ่ายงานที่ชมรม เจ๋ง อ๋อ เจ๋งใช่ไหมที่ถ่ายงานที่ชมรมวันนั้นปะ ครับ ไอ้โจ๊ก งั้น มึงนอนกับน้องมึงปะ อ้าว อะไรของมึงเนี่ย นี่มึงไม่อยากนอนกับกูขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่อะกูนอนกับมึงนี่แหละ กูสบายใจละ แล้วไอ้เจ๋งมันนอนคนเดียวที่ไหน มากับใครจ๊ะ ไหนอะน้องปกแฟนมึงอะ น่าจะคุยโทรศัพท์มั้งเฮีย เดี๋ยวเข้ามาแหละ ปกเหรอ ก็น้องปกไออาร์ไงรุ่นน้องมึงอะ เดี๋ยวนะ เจ๋ง นี่คือ เจ๋งกับปก ตอนนี้เป็นแฟนกันเหรอ นี่มึงยังไม่รู้เหรอ พี่โซ่ เปิดตัวกันตรงนี้เลยเหรอ มานั่งก่อนดิ เอาละเป็นการเปิดโลกความรักชายให้กับตัวของโซ่รู้จัก แล้วพวกมึงมานอนโฮมสเตย์เดียวกับกูได้ไงเนี่ย อ๋อ พอดีโอกเขาเห็นพี่โซ่ชอบเช็คอินที่นี่อะครับ ก็เลยชอบบรรยากาศ แล้วก็อยากลองมาดู เฮ้ย แต่โคตรบังเอิญเลยนะเว้ย ที่เจอเฮียกับพี่โซ่ที่นี่เนี่ย โคตรบังเอิญเลยวะ แล้วพวกพี่สองคนจะไปไหนกันต่อครับ คิดว่าจะไปภูทอกอะ หอภูทอก งั้นไปด้วยกันป่ะพี่ปกอยากไปพอดีเลยอะ เรื่องอะไรที่คาใจโซ่อยู่ วันเดือนปีเกิดเหมือนกับว่าไม่คิดมาก่อนใช่ไหมว่าเขาเป็นอย่างนี้หรอหรือว่าอะไร ตัวปกก็คงอึดอัดแหละ ไม่เคยบอกพี่มาก่อนด้วยนะ หน้าดีไปแล้วเมื่อกี้ขอหน้าแบบตลกแล้วก็ท่าตลกเลยโอ้โห ตลกได้แค่เนี้ยหน้ามันลูกหมาป่วยเลย เจ๋ง เดี๋ยวเฮียไปหาโซ่ก่อนนะ เร็ว
ปกเธอพูดอะไรสิฉันอยากเข้าใจ พี่โซ่ต้องงอนผมแน่เลยอะ ไม่เคยบอกใช่ไหม ขอถ่ายรูปหน่อยครับ นี่ใครให้ถ่ายเนี่ย privacy รู้จักปะ ก็มาเที่ยวถ่ายรูปจอยๆไหมล่ะและอีกอย่างรูปที่กูถ่ายเนี่ยก็อย่างเท่เลย แต่ถ้ามึงไม่ชอบเนี่ยลบให้ก็ได้ ไม่ต้องลบก็ได้ กูแค่มาพักผ่อน นี่มึงเครียดเรื่องไอ้ปกปะเนี่ย น้องไม่ยอมบอกความจริงมาก่อน ก็ไม่ได้เครียดนะ แต่กูเพิ่งรู้อ่ะ บางทีน้องมันเนี่ยไม่พร้อมบอกมึงก็ได้ หรือว่าน้องเขายังไม่มั่นใจกับว่าความสัมพันธ์ของสองคนนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ ตอนแรกกูไม่รู้หรอก แต่ไอ้เจ๋งมันบอกกูอะ กูเข้าใจนะเว้ยว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่กูกับไอ้ปกอะสนิทกันมาก อีกอย่างไอ้ปกอะเป็นน้องรหัสกูด้วยเว้ย ตอนกูเพิ่งมารู้อะมันเลยรู้สึกแปลก ตายแล้วถ้าเขามารู้ความจริงว่าเธอจีบเขาเธอขนาดไหนเนี่ย โจ๊กเธ ๆ อเตรียมรับมือเลย กูป็นคนไน่าไว้ใจวะ ไอโซ มึงเลิกคิดแทนน้องได้แล้ววะ เรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องหาเวลาคุยกันดีๆเว้ย กูก็แค่ไม่อยากให้ใครอึดอัดเวลาอยู่กับกูปะ ใจเย็นนะมึง เรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของปกคนเดียวใช่ไหม สวยมากอะ มึงเป็นอะไรเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะทำไมมึงถึงคิดว่าคนที่อยู่ใกล้มึงเนี่ยเขาจะอึดอัดกันวะ กูไม่รู้นะกูคิดไปเองหรือเปล่าอะแต่ตอนกูอยู่ห้องสมุดกับนิตา กูรู้สึกว่านิตาเขาอาจจะอึดอัดตอนอยู่กับกูอะแต่กูเข้าใจนะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันอะแต่กูเอาเรื่องพวกนี้ออกจากหัวไม่ได้เลยอะกูก็แค่ไม่อยากให้ใครต้องมาอึดอัดเพราะกูเปล่าวะ เพิ่งเกิดกับเรื่องนิตามาเลยมาคิดโทษตัวเอง กูไม่ใช่นิตา แล้วกูไม่ใช่ปกด้วย แล้วไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่เวลาอยู่ใกล้มึงแล้วรู้สึกอึดอัดอย่างเช่นกูเวลาอยู่กับมึงเนี่ย รู้สึกรัก ไม่เห็นอึดอัดเลยต้องข้ามด้วยซ้ จริงเหรอวะ ำกูพูดจริงดิ นั่นแสดงว่า ทั้งหมดคือกูคิดไปเองใช่ปะ ก็ไม่รู้ดิ บางทีมึงไม่ต้องหาเหตุผลให้กับทุกเรื่องก็ได้ ที่มึงเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย ก็เพราะว่ามึงเป็นคนดี แล้วก็ใส่ใจคนอื่นมากเกินไป มึงลองเป็นคนเฮี้ยแบบกูบ้างดิ คนเขาหมั่นไส้เมากันทางคณะกูไม่เห็นแคร์ แค่พังก็ได้นะมึง กูจะแคร์สำหรับคนที่กูอยากแคร์แค่นั้นก็พอละ เนี่ยไปกันได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นต่อแล้วเนี่ยโมเดจีมันอยู่นั่นแหละ โอ้ อีบ้านมึงนี่เจ๋ง เดี๋ยวนะเฮีย บ้านมึงกับบ้านกูเนี่ยก็ที่เดียวกันจ้ะ ไป ขับไปมึง
อ๋อเปล่าไม่ได้ขับเท่าไหร่ไป เชี่ยเฮ้ย เพื่อความสูง นี่โคตรสวยเลยว่ะ โอ้ยโซ่ ไหนบอกไม่กลัวความสูงไง กูไม่ได้กลัว แล้วมันเป็นกระจกไงกูเสียว ไม่ต้องกลัว กระจกกับมันแข็งแรงมันแค่ใส่เฉย เห็นปะอ่ะงั้นเดี๋ยวมึงรอกูตรงนี้นะ เดี๋ยวกูไปถ่ายรูปวิวแป๊บเดียว โอเคนะ โอ้ยพรกูไปด้วย โอ้ราวเหล็กก็มีเนี่ย เกาะดิเหมือนกัน ระหว่างราวเหล็กกับแขนกูมึงเลือกแขนกูเนี่ยนะเหมือนกัน ถ้ารู้ตัวว่ากลัวเนี่ยพยายามมองวิวเข้าไว้ดิ ไม่ใช่มองแต่พื้น มองแต่พื้นมึงก็กลัวดิ ไป โอ้โห โคตรสูงเลย มึงกลัว มึงเข้าใจกูหน่อยดิกูกลัว อ่ะ เข้าใจก็ได้ ไปปะไป ค่อยๆเดินนะ ไป ค่อยๆค่อยๆ มันความน่ารักเนาะ อย่ามองพื้น สมมติว่าเราไปกับแฟนเราแล้วแฟนเราเก่งทุกอย่าง อ แล้ว ย่ามองพื้น จะมีบางจังหวะที่แฟนเรากลัวมันจะเป็นรู้สึกว่าเรา มองวิวมองวิว เราดูแลแฟนเราได้ ห้ามหลับตาด้วย เดี๋ยวยิ่งกลัวเดิมนี่ มองนี่ มองไปกว้าง แต่นี่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ ๆใจเย็นพยายามมองวิวเข้าไว้ งั้นเดี๋ยวกูไปถ่ายรูปวิวไว้ที่บ้านก่อน เดี๋ยวมึงรอตรงนี้ก่อนนะ ไม่เอา เอา กูไปด้วยดิ โอ้ยรอก่อน รอตรงนี้แป๊บเดียว เดี๋ยวกูมา แป๊บเดียว ขอแค่เดียว ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆหายใจเก่งมาก กูถ่ายมึงด้วยก็ได้ ทำหน้ายิ้มๆหน่อยดิ โอ้ เดี๋ยวไปถ่ายแล้ว เอ๊ะ เสร็จยัง ใจเย็นเพิ่งมาเนี่ย อุ้ยไม่เชี่ยไม่เชี่ยแต่โซ่กูกลัว โจ๊กมึงอย่ากอดกูดิ มันสูงกว่ามึง อย่ากอดกูโอ๊ยอ่ะ ไปเกาะราวไป นี่นี่นี่ มึงแกล้งกูวะเนี่ย ไม่ได้แกล้งเลย ถ่ายเสร็จยังรีบไปแล้วเรา เอ๊ะ กูได้กดหรือเปล่านะ ล้อเล่นล้อเล่น โอ้ย ถ่ายเสร็จแล้ว ไป เดี๋ยวกลับกันเลยปะ แกล้งคนผัวบาปรู้ป่ะเนี่ยสักอยู่เนี่ยไปไป น่ารัก ยิ้มหน่อยยิ้ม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 เนี่ยยิ้มยิ้มเห็นฟัน1 2 3นี่ยิ้มเห็นฟันยิ้มเห็นฟันเหมือนแบบเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันเฮ้ยอย่างตึงครับ นี่ พอได้แล้วบอกว่าพอได้แล้ว เฮ้ย เยอะแล้วเนี่ย ถ่ายเดียว มึงจะได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์บ้าง ใช้มาตั้งแต่ปี 1ประกวดดาวเดือน 3 ปียังไม่เปลี่ยนเลยมั้ง กูถ่ายรูปไม่เก่ง ไป
แล้วอย่างใครเหมือนมึงวะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทุกเดือน กูก็ช่วยถ่ายอยู่นี่ไง มึง เราจะไปแก่งขุดคูกันกี่โมงวะ พระอาทิตย์เนี่ยน่าจะตกดินประมาณ6:30 ถ้างั้นเราไปสัก5:40น่าจะทันนะ ไม่งั้นเรายังมีเวลาอีกเยอะเลยดิ ทำไมวะ งั้นเรามาถ่ายสตอรี่กัน โอ้โห มา จะถ่ายอะไรนักหนาวะ เอาหน้ามานี่ใครปะยิ้มนะแต่อันเนี้ยไม่เหมือนเดิมนะเวลามึงยิ้มอ่ะมึงต้องเขย่าหัวด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นบูมเมอแรง คืออะไรวะ บูมเมอแรง คือ เอานะเขย่าหัวแล้วกัน3 2 1เฮ้ยมันไม่ชัดว่ะมึงเรา จะแก้อะไรของมันเนี่ย โทษครับเห็นกระเป๋าตังค์ตกแถวนี้บ้างไหมครับ ไม่เห็นเลยเหรอครับ ใคร อีกแล้ว เฮ้ยไอ้เจ๋ง เอ้าเฮีย มึงเป็นอะไรเนี่ยไม่น่าเครียดจัง กระเป๋าตังค์ตกหายอ่ะ หาที่ไหนก็ไม่เจอเลยอ่ะ ที่นี่ก็บอกไม่มี ไอ้ปก มึงพอจำได้ปะว่าล่าสุดอ่ะมึงใช้กระเป๋าตังค์ที่ไหนวะ ไม่ได้เอาออกมาเลยอะพี่ พี่เจ๋งเขาเลี้ยงตลอดเลยอะรู้ตัวอีกทีมันก็หายไปแล้วอะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ามึงไปทำตดที่ภูทอกนะเว้ย โทรหายัง โถแล้วเฮียเขาบอกว่าไม่เจออ่ะแล้วในกระเป๋าตังค์อ่ะ มีรูปคู่รูปแรกของเจ๋งกระปกอยู่ด้วยอ่ะ งั้นเอางี้ปะพวกมึงอ่ะไปร้านไหนมาบ้าง เดี๋ยวพวกกูจะช่วยหาทุกร้านเลย มันจะดีเหรอพี่ ไม่ต้องเกรงใจ พวกกูอ่ะช่วยมึงอยู่แล้ว เชื่อกูดิ ยังไงก็ต้องหาเจอ ขอโทษนะครับเห็นกระเป๋าตังค์ตกแถวนี้บ้างไหมครับเป็นกระเป๋าเล็กๆสีดำอะครับ ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ จะมีคนหวังดีเก็บไว้ให้ไหมนะ ศพอยู่ที่ที่พัก หาทั้งวัน พอเหรอพี่ ผมว่าเราไม่ต้องหาแล้วหรอก พี่เธอบอกพี่โจกเหอะ อย่าเพิ่งหมดหวังดิ พี่ว่าหายหน่อยเดี๋ยวก็เจอ นะ ถ้ามันจะเจอมันเจอไปนานแล้วพี่ ถ้าพี่ไม่โทร งั้นเดี๋ยวผมโทรเองก็ได้ นี่ไง อยู่ที่ที่พักนี่เอง เฮ้ย จะทั่วเชียงคานแล้วเนี่ย นั่นดิ ไอ้ปก ฮัลโหลมึง เป็นไงบ้าง ผมเจอกระเป๋าตังค์แล้วพี่ เอ้าเจอแล้วเหรอ เจอที่ไหนอ่ะเอ้าโหอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้เจอกันโอ้
รุปเจอที่ไหน แม่งทำตกที่โฮมสเตย์ดิ เอ้า หาแทบตาย โห ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกทันไหมเนี่ย ไป กลับกันเถอะ เอ้า ไม่ไปแก่งคุดคูหรอ มันไม่ทันแล้วมึง ดูดิ6:05แล้วเนี่ย เฮ้ย ยังทันอยู่ เชื่อกูดิ ทางไหนนะ ทางนี้ปะใช่ปะไปรีบไปเถอะ โซเร็ว ไป ทันเว้ย ทัน ทันตรงไหนลูก ไม่ทันว่ะมึง ขอโทษนะมึง มึงไม่ต้องขอโทษ มึงไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ แต่กูรู้สึกคาใจว่ะ กูอ่ะต้องขอบคุณมึงด้วยซ้ำทำไมมึงถึงทำเพื่อกูขนาดนี้วะ ที่อย่างเงี้ย ก็ ดู กู ไม่ รู้สึกว่า ที่นี่มันสำคัญกับมึงมากเลย จริง ๆ แล้ว มันก็สำคัญแหละมึง แต่วันนี้ไม่ทันก็ไว้โอกาสหน้าก็ได้ แล้วกูถามมึงได้ปะว่าทำไมที่นี่ถึงสำคัญกับมึงอะ มึงอยากรู้จริงๆเหรอ อืม ก็ตอนมัธยมอ่ะ พ่อแม่กูอ่ะ ชอบเหมาเรือมาดูพระอาทิตย์ที่นี่ มาทุกปีเลยเว้ยมึง ที่เนี่ยก็เลยเป็นสถานที่สำคัญสำหรับบ้านกูอ่ะ ทุกครั้งที่เรามา รู้ป่ะ รู้สึกโคตรดีเลยเว้ยทุกครั้งที่มาเนี่ย เวลานั่งมองพระอาทิตย์ค่อยๆตกดิน แสงสีทองที่กระทบบนผิวน้ำเสียงนกร้อง ลมเย็นๆ แล้วก็ เวลากูได้อยู่กับคนที่กูรัก ทำไมเราไม่อยู่จังหวะตอนที่เขา มัน อาทิต ส ย์ บา ต ย ก ใจมาก เนาะ เลยนะเว้ย รู้สึกอบอุ่นอะกูก็เลย อยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง อีกสักนิดก็ยังดีอะน่าอายชิบหายเลยกูมาเล่าอะไรมึงฟังเนี่ย ขอบคุณนะมึง เล่าให้กูฟัง งั้นเดี๋ยวกูไปเดินเล่นกันนะ ไปดิ แต่บรรยากาศดีนะขณะอาทิตย์ตกแล้วเนาะจัดทรงจัดแสงซะสวยเชียไปเองคงไม่ได้แสงแบบนี้แหละ ไม่มีใครมายิงสปอตไลท์ใส่ โซ่ขออะไรบางอย่างดิ อะไรวะ
มึงทำให้ได้ปะ มึงจะให้กูทำอะไรอะ เนี่ยอย่าง อะ งี้ ไรของมึงเนี่ย อย่างงี้หลับตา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  ไม่เอา ดีเร็ว ทำไมอะ มึงทำก่อนนะ ไม่เอา หลับตาหลับตาหลับตาหนึ่งสองสามหลับตาหลับตาก็ได้ก็ได้ หนึ่งสองสามแล้วค่อยลืมตาโอเคปะอยู่กันนะ อยู่กันนะ เร็ว ดูอยู่นะ เนี่ย ไม่ลืมตาแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรยัง สามสอ คือได้ทับบี้ใช่ ง ไหม หนึ่งมึงทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้โจ๊ก เอ้าก็เอาพระอาทิตย์มาให้มึงไง แล้วทำไมต้องหน้ากูด้วยอะ ก็หน้ามึงเหมือนพระอาทิตย์ไงได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ มึงเล่นมุกอะไรของมึงเนี่ย กูไม่เก็ตเลยว่ะ กูพูดจริงนะ เวลากูมองมาที่มึงอะคนรอบตัวมึงยิ้มหัวเราะมีความสุขตลอดเลย เวลาที่มึงอยู่อะบรรยากาศมันดูผ่อนคลายดูอบอุ่นไปหมดเลย มึงก็พูดเวอร์ไปไอ้โจ๊ก กูสารภาพเลยแล้วกัน กูก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกผ่อนคลาย แล้วรู้สึกอบอุ่นเวลาอยู่ใกล้มึงเลย ไม่ได้ดิไอ้โจ๊ก มึงอ่ะต้องเรียนรู้ที่จะมอบความอบอุ่นให้กับตัวเองบ้าง ไม่ใช่มวยแบบพึ่ง นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่กูอยากจะบอกมึง มึงต้องเรียนรู้ที่จะมอบความอบอุ่นให้กับตัวเองบ้าง เขาหวังพึ่งเธอ แต่เธอก็ให้คนอื่นจนลืมให้ตัวเองเหมือนกันพอแค่คนอื่นมากไปอ่ะเตรียมขายเตรียมซื้ออีกแล้วจ้ะอ่ะ มึงไปได้มาตอนไหนเนี่ย ก็ไปเดินที่ถนนคนเดินมาแล้วเห็นกุญแจพวกเนี้ยก็นึกถึงมึง มึงนี่พูดเท่ตลอดเลยนะคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกซีรีส์หรือไง อ้าว มึงไม่รู้เหรอ ตอนนี้พวกเราอยู่ในซีรีส์ที่มีพวกเราเป็นตัวเอกกันอยู่นะ ความแปลกใจคือเอาเวลาไหนไปตัดรูปพระอาทิตย์หน้าน้องก่อน ขอบคุณนะ โจ๊ก กลับไปไหม ยังไม่จบสำหรับคืนนี้ต้องนอนด้วยกันใช่ไหมมันยังไม่จบ เฮีย แล้วนี่เฮียลบสตอรี่ที่ติดผมมาปกไปยังอ่ะ กูลบละ มึงไม่ได้เวอร์กันไปใช่ไหม ไม่นะเฮีย แล้วมึงถามน้องเขาได้ยังว่าน้องเขาโอเคหรือเปล่า เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงเลยเฮีย ผมมาคุยกับน้องเขาแล้ว น้องเขาเข้าใจ การที่เขาเข้าใจเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาโอเคนะเว้ย ค่อยๆคุยแล้วกัน
ประโยคเหมือนมาตาลาดาเลย การที่เข้าใจไม่ได้หมายความว่ายอมรับ นี่ปิ้งเขาจีบเป็นด้วยเหรอ ครับ นี่ของพี่โซ่ครับ ขอบคุณมากนะมึง พี่ ผมขอโทษที่ทำให้พี่ต้องลำบากไปด้วยนะ ไม่ต้องขอโทษ กูอ่ะเป็นคนเลือกที่จะไปช่วยมึงเอง ต้องแทนที่พี่กับพี่โจ๊ก จะได้ไปเที่ยวกันอย่างสบายๆอ่ะ ถ้าวันนี้เป็นกูอ่ะที่ทำกระเป๋าตังค์หาย กูก็เชื่อว่ามึงอ่ะจะช่วยกู ใช่ปะล่ะ ไม่ผมจะไปเที่ยว แต่ เอางี้ ถ้ามึงไม่สบายใจเนี่ยค่อยเลี้ยงกาแฟกูที่ชมรมก็ได้ อร่อยนะเนี่ย พี่โซ่เรื่องพี่เจ๋งอะผมขอโทษนะพี่ที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกอะ เฮ้ยมึง อย่าไปซีเรียสดิวะ ถ้ามึงไม่พร้อมที่จะบอกอ่ะไม่เป็นไรเลย กูอ่ะเข้าใจมึงนะเว้ย เมื่อเช้าไม่ใช่แบบนี้เลย จ จ้ะ ริงๆผมอยากบอกพี่นะ แต่ว่าเรื่องของผมกับพี่เจ๋งมันก็ยังไม่เคลียร์แล้วก็ไม่รู้จะเอาไงต่อด้วยอะ ไม่ได้โจ๊กทำไมคิดแบบนี้หรอก แล้ว กูมันไม่โอเคตรงไหนหรือเปล่า กูถามมึงได้ปะ ไม่ใช่งั้นพี่คือพี่เจ๋งเขาไม่อยากให้ใครรู้เรื่องเราอะเพราะว่าเขาอยู่ในชมรมฟุตบอลอะที่มีแต่พวกชายแท้ คือตอนแรกผมก็โอเคนะพี่ ประเด็นนี้อีกแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าอยากอวดอะอยากไปไหนมาไหน เหมือนตอนที่อยู่ที่นี่บ้างอะผมก็เลยรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย กูเข้าใจมึงนะเว้ย ถ้ามึงมีอะไรเนี่ยปรึกษากูได้ตลอดเลยนะน้องชาย เฮ้ย นินทาอะไรพวกกูอะ เปล่า มีพิราบแล้วพิรถ มึงนั่นแหละทำไมคิดว่าพวกกูนินทามึงวะ ระแวงว่าคนอื่นจะทำเหมือนที่มึงทำเหรอ เฮ้ย กูจะไปนินทาอะไรมึงไอ้โซ่เนี่ยกูไปทำกุ้งมาให้มึงแล้วทำเสร็จยังไง แค่เสร็จแล้ว จะยิงอะไรปะเนาะเนี่ยยุ่งกับเขาดิ มาเดี๋ยวกูช่วย ไป ข้าวจี่พร้อมแล้วครับ โหเฮียของเสียแน่เลยวันนี้ โอ้โหอร่อยนะเว้ย ลองชิมก่อน ล้อเล่นจ้า จอนข้าวจี เอาไปร้อยโอ้โหร้อนจริง ขอบคุณครับ มึง กูไปคุยกับไอ้โป่งมาแล้วนะเว้ย สบายใจขึ้นยัง แล้วนี่มึงไปสนิทกับลุงอาร์ตตอนไหนวะ ปกติกูไม่เคยเห็นแกให้ใครยืมกีตาร์เลย ทำไมวะ
ลุงแกเขาห่วงเหรอ ก็ดิกีตาร์ลูกชายแก เขาเห็นกูมากับมึงมั้งเขาเลยให้ยืม กูว่าไม่เห็นเกี่ยวเลย กูว่าแกถูกชะตามึงเลย กูไม่เห็นรู้สึกงั้นเลยนะ คนเราอ่ะ ไม่ต้องแสดงทุกอย่างให้คนอื่นเห็นก็ได้ปะ แล้วในสายตามึงเนี่ยกูเป็นคนยังไงวะ ทำไม พอกูตอบแล้วเนี่ย มึงจะพูดอะไรคมๆใส่กูอีกเหรอ กูไม่ใช่มีดนะมึงคิดว่ากูเป็นคนอย่างนั้นนะ เอ้าหรือไม่จริง เดี๋ยวในสายตามึงอะกูเป็นคนยังไง ในสายตากูอะมึงก็ดูเหมือนจะเป็น คนที่ไม่สนใจอะไรเลย ไม่ใส่ใจอะไรสักอย่าง ไม่เอาใคร เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆอะแต่ก็แค่ดูเหมือนนะมึง ต้องมีแต่สิ แต่พอได้มารู้จักมึงจริงๆแล้วเนี่ย มึงก็ใจดีนะเว้ย มึงใจดีกับกูตลอดเลยรู้ตัวปะเนี่ย จริงๆเขาไม่ มึ เคย ง เจอกับ ช่ ค วน ย อื่น กู เลย ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของมึงด้วยซ้ำอ่ะ มึงรู้ปะมึงเป็นคนแรกเลยนะ ที่บอกว่ากูเป็นคนใจดี แล้วในสายตามึงอะกูเป็นคนไง เป็นพระอาทิตย์เหมือนที่มึงบอกหรือเปล่า ที่เราอย่าเข้าใจผิดนะบางทีเขาจะใจดีกับเราแค่คนเดียวก็ได้ ไม่ใช่นะ ก็มึงเป็นคนยิ้มง่าย เวลาคนอื่นอยู่กับมึงเนี่ย พวกเขาก็มีความสุข แต่หลังจากที่กูรู้จักมึงจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนว่ามึงอยากให้พวกเขารู้สึกแบบนั้นมากกว่า มึงเป็นคนเก็บความรู้สึกไว้ข้างในใจ แล้วก็ยิ้มให้คนอื่นตลอด บางครั้งเนี่ย ถ้ามึงรู้สึกอะไรอ่ะ มึงก็แสดงออกมาเลย หรือว่าถ้ามึงไม่พอใจเรื่องอะไรเนี่ย พูดออกมาตรงๆก็ได้ แต่กูก็ไม่ได้ปั้นหน้ายิ้มตลอดเปล่าวะมึง บางทีกูก็แค่ ไม่ได้อยากให้บรรยากาศมันตึงเครียดไง แล้วทำไมคนเราต้องพยายามขนาดนั้นด้วยวะ ก็กูก็แค่ไม่อยากให้คนอื่นมองกูเป็นคนเรื่องเยอะ อ่อนไหว แล้วกูก็ไม่อยากให้ใครมองกูอ่อนแอด้วยเว้ย การที่มึงแสดงความรู้สึกออกมาเนี่ย ไม่ได้ทำให้มึงเป็นคนอ่อนแอนะเว้ย กูคิดว่า มันก็ต้องใช้ความกล้าเหมือนกันนะ กูคิดว่าคนที่กล้าแสดงความรู้สึกออกมาเนี่ย มันโคตรเท่เลยวะ กูแต่งเพลงไว้เพลงหนึ่งอยากฟังวะ เอาดิ ท้องฟ้ามันดูเศร้าๆฉันเข้าใจ ที่เธอนั้นดูเฉาๆเพราะอะไรคงมีอะไรไม่เป็นอย่างที่คิดคงมีอะไรไม่เป็นอย่างที่หวังเล่าให้ฟังได้นะไม่คุ้นเคยเลยที่เห็นเธอเป็นแบบนี้
ไม่รู้เลยทำไงให้เธอ รู้สึกดี ตายแล้วตายแล้วตายแล้วภาพที่มันมีขึ้นมาเป็น จะ ภาพอย่าง มี นี้ด้วย อะไร ไม่เป็นอย่างที่คิด จะมีอะไร ไม่เป็นอย่างที่หวังเธอลองฟังฉันนะ ทำไมมึงต้องมาลำบากลำบนกับกูด้วยวะ เห็นมึงสภาพนั้นแล้วอ่ะ ใครเขาจะกล้าปล่อยมึงเหงาหงอยคนเดียววะ กูก็แค่ไม่อยากให้ใครต้องมาอึดอัดเพราะกูเปล่าวะ กูไม่ใช่นิตา แล้วกูไม่ใช่ปกเลย แล้วไม่ใช่ทุกคนนะเว้ย ที่เวลาอยู่ใกล้มึงแล้วรู้สึกอึดอัด พระอาทิตย์เนี่ยน่าจะตกดินประมาณ6:30ไม่ทันว่ะมึงมึงทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้โจ๊ก เอาก็เอาพระอาทิตย์มาให้มึงไง หากว่าโลกนี้ไม่ใจดีกับเธอ จะมีคนนี้ที่ดีใจเสมอ ถ้าเห็นรอยยิ้มของเธอทุกครั้งที่ฉันได้เจอ ฉันก็เพลอยิ้มตามเธอทุกที จะบอกนะว่าลูกเราจะเข้าก่อน มึงว่า ถ้าเรารู้สึกใจสั่นกับใครสักคนน่ะมันแปลว่าเรารู้สึกดีกับเขาเปล่าวะแต่เราไม่เคยคิดที่จะรู้สึกกับเขาเลยอะ ถ้ามึงไม่รู้สึกเนี่ย ใจมึงจะสั่นได้ไงวะ บางครั้งเนี่ย มึงต้องกล้าที่จะยอมรับความรู้สึกตัวเองบ้างนะ จะหมดวาระที่ต้องซ่อนเก็บมันไว้ สู้กับโจกลูก ทั้ง โจก ที่ โอ้ รู้ดีว่าหัวใจ ข้างในมันอยากจะร้องเป็นทำนองให้เธอ ลูก ได้ เราเข้าก่อน ยิน เนี่ยสรุป ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ให้มันเป็นอย่างนี้คือ ถ้าเธ ไอ้ มีใจก็ช่วยฉัน บอกความจริงไปว่าโกหกมาอยู่ตรงนี้ก็คือเขาไม่สนใจแล้ว ลูกเรารักก่อน อย่าให้ฉันต้องเพ้อถึงเธอข้างเดียว ไม่ค่อยมั่นใจไอ้ที่ฉันเป็นมันดูไม่ดีสำหรับใครบ้างไหมมีไหมอ่ะ โซ แม่มาได้ไงเนี่ย โอ้ยโซ แม่เพิ่งจัดไปอ่ะ นี่มึงมาทำไมวะ เพื่อนอุตส่าห์มาถึงที่ ชวนเพื่อนกินข้าวก่อน แกงส้มอร่อยนะ โซ่เก่งมากเลยครับคุณแม่ครับ เขาเป็นดาวเด่นเลยนะครับ ทำไมมึงต้องชมกูขนาดนั้นวะ กูพูดจริง กูคิดว่ามึงเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะ กูรู้นะเว่ามึงจงใจหลบหน้ากูอะที่เชียงคานอะที่มึงจูบกูอะมึงรู้สึกไงวะ ว่าแหละมันต้องเป็นภาวะของความไม่มั่นใจแล้วก็หลบหน้านะครับผมเพราะว่าไม่รู้ตัวเองทำอะไรลงไป ไม่รู้ตัวเองรู้สึกยังไง แล้วไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกเหมือนกับเราหรือเปล่ามันเป็นความกลัวอยู่ คิดว่าตัวโจก็คงจะไม่ได้พูดอะไรออกไป ให้รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกดี แล้วก็ตัวโซเองก็คงจะแปลสารนั้นไม่ออกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอะครับผมบางทีเห็นไหมบางที
เราจะบอกว่าซีรีส์มันทำให้รู้สึกว่าบางครั้งการตกหลุมรักใครสักคนมันไม่ได้เรื่องยากเลยนะครับบางทีมันเป็นเรื่องง่ายบางครั้งที่เรารู้สึกว่ามันอึดอัดมันท้อมันแท้มันยาวนานเหลือเกินมันต้องพยายามเหลือเกินบางทีมันจะไม่ใช่ความรักก็ได้มันจะเป็นความพยายามที่มันไม่มีปลายทางที่มันเป็นความรักก็ได้นะครับผมเพราะถือถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันต้องพยายามมากหรือมันรู้สึกเหนื่อยกับมันมากอ่ะบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้เพราะนี่รู้สึกว่าความรักมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกับบางโมเมนต์บางจังหวะรู้สึกบางทีมันก็เกิดขึ้นในบางจังหวะที่รู้สึกว่าเราต้องการใครสักคนนึงแล้วมันมีคนนึงอยู่ข้างๆเราจริงๆมันบางคนที่ได้เจอโมเมนต์แบบนี้ก็ต้องยินดีด้วยนะครับผมแต่บางคนอาจจะไม่เคยเจอโมเมนต์แบบนี้เลยก็ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงเรารู้สึกดีกับใครหรือเปล่าหรือบางทีเราอาจจะเคยรู้สึกแบบนี้กับใครก็ได้แต่เราแค่รู้สึกเราไม่มั่นใจตัวเองว่าเราจะพร้อมรักเขาหรือเปล่าแล้วเราก็รู้จะเดินหนีออกมาเองก็เป็นไปได้ก็มีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับผมมันแล้วแต่ว่าตัวเองมันมีปมด้อยมีความรู้สึกแบบไหนมันรู้จักความรักแบบไหนมันเรียนรู้แบบไหนมาเรารู้สึกว่าอย่างตัวของซีรีส์ใน EP เนี่ยมันจะเห็นว่าจริงๆแล้วแต่ละคนมันมีวิธีคิดหรือมุมมองที่ต่างกันด้วยความที่โจเขาเป็นคนที่คิดอะไรแบบชิลๆง่ายๆนะผมเขาก็จะมองว่าทุกๆอย่างมันไม่ต้องมีด้วยความที่เขาเป็นคนเข้าใจตัวเองดีกว่าด้วยความที่เขารู้เขารักในตัวเองนะเขาเข้าใจตัวเองเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเพราะฉะนั้นนะพอเวลาคนที่เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรมันจะค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองแล้วก็ชัดเจนกับคนอื่นว่าฉันเป็นแบบเนี้ยฉันเข้าใจแบบเนี้ยฉันก็จะทำแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีความคิดที่มันเหมือนตกผลึกแล้วมันตัดสินใจอะไรได้เร็วกว่ามันจะต่างกับโซ่ที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแคร์คนอื่นเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าอย่างโจ๊กเนี่ยถามว่าต้องการแสงอบอุ่นจากตัวโซ่ไหมใช่แต่โจ๊กก็ไม่ต้องการแสงอบอุ่นจากใครเลยเขาต้องการแค่แสงอันอบอุ่นจากคนที่เขาชอบเท่านั้นมันถึงบอกว่าที่เขาทำดีกับตัวโซ่อะเพราะว่าจริงๆโจเขาชอบถ้าคนอื่นเขาจะไม่ทำดีด้วยก็ได้เพราะเขาทำดีหรือเขารู้สึกดีกับใครรู้สึกว่าคนนั้นเป็นแสงส่องมาถึงเขาเพราะเขารู้สึกดีกับคนนี้เขามีจุดประสงค์ที่จะเข้าหาคนนี้เขาตั้งใจจะเข้าหาคนนี้อันนั้นคือตัวโจ๊กนะครับผมแต่ขณะที่โซ่เนี่ยเขาไม่ใช่แบบนั้นโซ่เนี่ยเขาอาจจะเกิดมาด้วยครอบครัวที่ดูอบอุ่นแล้วรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากทำรู้สึกคนอื่นอึดอัดในความเป็นตัวเราเลยอยากจะเป็นคนที่ดูดีตลอดเวลาอยากเป็นคนที่ร่าเริงกับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นคนแบบนี้ก็จะเก็บความเศร้าเอาไว้เก็บความทุกข์เอาไว้แล้วก็โชว์ด้านสว่างออกมาโชว์ด้านที่เป็น energy บวกออกมาเพื่อให้คนอื่นรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วมีความสุขมันเป็นประโยชน์ที่ว่าบางทีการที่คุณเป็นพระอาทิตย์มันก็เหนื่อยเนาะเพราะพระอาทิตย์มันให้แสงสว่างให้กับคนอื่นโดยที่ตัวเองไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรกลับมาแล้วตัวเองก็ต้องเก็บความทุกข์หรือเก็บความเศร้าไว้โดยที่ไม่กล้าบอกใครออกไปและยิ่งเป็นนิสัยแบบนี้มันยิ่งจะไม่กล้าเล่าความอ่อนแอหรือเล่าความทุกข์หรือเล่าความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับใครฟังอีกเพราะกลัวว่าคนอื่นจะเป็นทุกข์เพราะเรามันทำให้ยิ่งแบบต้องเก็บต่างๆสิ่งต่างๆเข้าไว้ในใจขึ้นไปอีกลึกขึ้นจนบางทีมันเหมือนกับเก็บเอาไว้เยอะเกินจนเรารู้สึกว่ามันไม่มีพื้นที่กับตัวเองเคยเห็นไหมครับบางคนยิ้มแต่ตาเศร้าอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนี่ไปจีบคนนึงมาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มนะแต่ตาเขาเศร้าจังเลยเรารู้สึกว่าทำไมเขาต้องเศร้าขนาดนี้บางทีเราอยากถามเขาเหมือนกันว่าเขาเหนื่อยหรือเปล่าเพราะว่าแต่เราก็ไม่กล้าพูดตรงๆเนาะบางทีเราไม่มีโมเมนต์แบบที่จะคุยกับเขาเหมือนกับที่ตัวโจคุยกับโซ่ที่เหมือนถามว่ายูไม่เหนื่อยบ้างหรอที่ยูต้องรู้สึกทรีตคนอื่นทุกคนยูไม่เหนื่อยบ้างหรอที่ยูเป็นพระอาทิตย์ให้กับใครต่อใครบางครั้งการที่ยูเป็นตัวเองการที่คุณเป็นตัวเองมันอาจจะง่ายกว่าก็ได้ในการที่คุณจะรู้สึกว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันต้องการแบบนี้มันอาจจะไม่ต้องปั้นหน้าทุกครั้งก็ได้บางครั้งการเป็นตัวเองทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความกล้ามากกว่าเดิมก็ได้เหมือนที่ตัวโจพูดเพราะว่ากล้าที่จะยอมรับความรู้สึกตัวเองไงว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่ดีนะตอนนี้เรารู้สึกโกรธนะตอนนี้รู้สึกไม่พอใจนะกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่ต้องการให้คนอื่นพอใจกับเราทุกๆอย่างก็ได้กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองบ้างก็ได้แล้วรู้สึกว่าบางทีมันก็เป็นความกล้ารูปแบบหนึ่งเหมือนกันเหมือนที่โจบอกแล้วเราก็เห็นด้วยกับมันมากๆเพราะรู้สึกว่าบางทีเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะแชร์เรื่องความรู้สึกและไม่ค่อยจะเก็บความรู้สึกอะไรไว้เพราะฉะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นกระทบเราเนี่ยเราค่อนข้างจะปล่อยออกไปเลยตัวพี่แฮมเองก็จะเป็นคนที่พูดออกไปเลยรู้สึกออกไปเลยแล้วก็พูดไปเลยหรือหาคนที่จะพูดเรื่องราวต่างๆไปมันทำให้เรามีที่ระบายในทุกๆวันมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องเก็บสิ่งใดเอาไว้ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นพอเราไม่ต้องเก็บสิ่งใดไว้จริงๆมันทำให้เรามี energy บวกจริงๆในทุกๆวันนะครับผมแล้วก็มีแรงทำสิ่งต่างๆต่อไปแต่ขณะที่บางคนที่เราเห็นหรือเราพบเจอเนี่ยบางทีเขาเลือกที่จะทำให้คนอื่นพอใจเขาจนเขาเก็บหลายๆอย่างเอาไว้จนไม่กล้าพูดมันออกมาไม่กล้าพูดความจริงออกมาไม่กล้าพูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมาซึ่งมันเป็นปัญหานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักมันส่งผลหมดเลยเรื่องงานเนี่ยคุณก็ไม่อยากจะพูดให้คนอื่นเสียความรู้สึกคุณไม่อยากจะพูดความคิดเห็นของคุณออกมาเรื่องความรักคุณก็ไม่กล้าจะบอกคนความรู้สึกของคุณออกไปตรงๆว่าจริงๆคุณรู้สึกอะไรกับคู่รักของคุณหรือแฟนของคุณหรือคนที่คุณคุยด้วยเรื่องความสัมพันธ์รอบข้างคุณก็ต้องทำเป็นตัวเองเหมือนกับมีความสุขตลอดเวลาจนเพื่อนๆก็เข้าใจว่าคุณเป็นคนแบบแฮปปี้มอบพลังให้กับเพื่อนสุดท้ายคุณก็กลับมาเหนื่อยเอง
จริงๆมันไม่ได้ดีกับตัวเองนะครับผมมันทำให้ตัวเองต้องใช้พลังงานเยอะแล้วก็ตัวเองก็เหมือนกับว่าหมดพลังไปแล้วจนบางคนนิยามสิ่งนี้ว่าเรียกว่า introvert คือเหมือนกับบางทีคุณใช้ energy นอกบ้านเต็มที่เลยหมดไปกับคนอื่นกับการให้คนอื่นพอใจสุดท้ายคุณกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วคุณก็เหนื่อยอยู่กับตัวเองบางทีมันก็จะมีหลายๆแบบหลายๆคนหรือหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะฮะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็คิดเหมือนกันนะคุณอาจจะคิดไม่ถูกก็ได้นะครับผมแต่ก็คิดเหมือนกันว่าบางครั้งเราอาจจะต้องปล่อยมันออกไปบ้างให้ใครสักคนหนึ่งรับฟังเราหรือพูดให้ใครสักคนหนึ่งมีการพูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมาให้กับใครสักคนรับฟังมันจะดีกว่าการที่ต้องเก็บเอาไว้ทั้งหมดก็ได้แล้วมันสะท้อนออกมาให้เห็นชัดๆเลยในมุมของตัวของปกกับตัวของเจ๋งคือปกกับเจ๋งเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆปกพยายามจะอธิบายเขาให้ตัวปกอะจริงๆเขาเข้าใจแต่เขาไม่ได้รู้สึกโอเคกับทุกเรื่องเหมือนที่ตัวโจ๊กบอกเพราะอะไรไหมเพราะบางทีการที่เขาเข้าใจแล้วเขาทำตามทุกอย่างที่เขารู้สึกว่าอยากให้ตัวเจ๋งพอใจอะมันคือการทำเพราะแคร์เจ๋งนะการที่ทำเพื่อแบบว่าฉันไม่อยากจะโปรโมตตัวเองไม่อยากจะลงโพสต์รูปต่างๆลงเพราะกลัวคนอื่นจะรู้เพราะแคร์ในตัวเจ๋งเพราะไม่อยากให้เจ๋งไปเตะฟุตบอลแล้วก็มีเพื่อนล้อและเจ๋งก็คิดว่าการคุยกับปกจะเข้าใจและปกก็ยอมเขาปกก็เลยเข้าใจแต่จริงๆมันเป็นความเข้าใจที่ยอมนะครับผมยอมเสียสละเป็นความเข้าใจที่ก็รู้สึกว่าอยากจะทำดีต่อใครบางคนหนึ่งหรือรู้สึกว่าอยากจะให้เวลามันเป็นตัวกำหนดหรือเราอยากจะให้เวลาแฟนเราในการตัดสินใจหรือเราอยากจะให้พื้นที่กับแฟนเรามันเป็นการเสียสละรูปแบบหนึ่งนะฮะเพราะมันเป็นความเข้าใจที่จริงๆลึกๆไม่ได้โอเคเพราะฉะนั้นมันจะเก็บความไม่โอเคเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆๆๆแล้วเราเข้าใจมากสำหรับคนอย่างปกที่คิดจะเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้อ่ะแล้วพอมันเก็บไปไม่ได้เปิดเผยมันจะเริ่มเก็บความตรงนี้ไว้เรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งมันจะระเบิดตู้มออกมาแล้วกลายเป็นว่าอาจจะทำให้คุยกันไม่ลงตัวเลยก็ได้อาจจะทะเลาะกันรุนแรงก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยตัวของโจก็แนะนำว่าควรคุยกันให้เข้าใจแล้วคุยกันดีๆว่าจริงๆต่างคนต้องการอะไรกันแน่เพราะบางครั้งกลับมาที่เรื่องเมื่อกี้คือบางคนไม่ยอมพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาอย่างเช่นปกเขาเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้แล้วก็โชว์ด้านที่โอเคฉันโอเคนะฉันโอเคในสิ่งที่พี่พูดฉันเข้าใจนะฉันเข้าใจในสิ่งที่ต้องการจะทำในตอนนี้แต่จริงๆลึกๆอ่ะตามันเศร้าอยู่ลึกๆมันไม่ต้องการแบบนั้นลึกๆตัวเองก็รู้แหละแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปมันคือการที่ไม่ยอมบอกความรู้สึกตัวเองออกไปเพราะว่ากลัวมันจะเป็นเรื่องทะเลาะกันกลัวมันจะทำให้เขารู้สึกไม่โอเคเพราะเราแคร์เขาเราเลยเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้งั้นมันคือการแคร์คนรอบข้างมากเกินไปหรือแคร์คนรักของเราจนไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะมันก็จะทำให้เราเหนื่อยได้ถามว่าบางครั้งเราต้องยอมอะไรแบบนี้ไหมก็ต้องยอมนะครับเพราะเรื่องบางเรื่องเราอาจจะไม่สามารถที่จะพูดออกไปทั้งหมดหรือบางเรื่องเราต้องเก็บเอาไว้จริงๆเพราะว่าการเก็บเอาไว้อาจจะเป็นการเสียสละหรือการทำให้ความสัมพันธ์มันงอกเงยหรือเติบโตก็ได้แต่เรื่องบางเรื่องอ่ะมันก็ต้องมีการคุยกันบ้างถ้ามันเก็บเอาไว้เรื่อยๆมันจนถึงขั้นอึดอัดอ่ะมันก็จะทำให้เรื่องนั้นพังลงได้นะฮะทีนี้พอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับมาที่ตัวโจ๊กกับตัวของโซ่นะฮะความรู้สึกคือพอตัวโซ่เองอ่ะเป็นพระที่กับทุกคนน่ะมันก็เหนื่อยมันตอนนี้เขาจังหวะที่เขาสวนบอกว่าและโจ๊กอ่ะควรจะมีความสุขในตัวเองบ้างนะอย่าไปรับความสุขจากคนอื่นแล้วพอสวนกลับมาเธอก็ควรจะมีความสุขในตัวเองได้แล้วอย่าไปเอาความสุขให้คนอื่นมากจนเกินไปมันเป็นจังหวะสวนที่มันเวิร์กมากๆแล้วมันดีมากนะเพราะรู้สึกว่าเธออ่ะเห็นไหมทุกวันนี้ที่เธอพูดอยู่ตอนเนี้ยยังเป็นห่วงฉันเลยว่าฉันจะมีความสุขหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเธอเคยห่วงตัวเองบ้างไหมว่าเธอมีความสุขบ้างหรือเปล่ามันจี๊ดอยู่นะมันเจ็บอยู่นะมันก็เหมือนกับเฮ้ยเราก็ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าตัวเองมีความสุขหรือเปล่าอันนี้บอกตามตรงคือเคยเป็นเหมือนตัวของโซ่มาก่อนคือพยายามจะ treat ทุกคนให้มีความสุขคิดที่คนรอบข้างให้ดีที่สุดเวลามีเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามเราจะ treat เขาอย่างดีที่สุดจนมันถึงวันจุดหนึ่งเราคิดว่าเฮ้ยมันเหนื่อยเกินไปปะมันเหนื่อยเกินไปทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดทำให้ทุกคนมีความสุขโดยที่มันไม่มีความเป็นตัวเราเลยหรือมันไม่มีความที่เราอยากจะมีความทุกข์หรืออยากจะเสียใจบ้างเพราะว่าเวลาทำให้คนอื่นมีความสุขนานๆนะฮะวันหนึ่งที่เราเปลี่ยนโหมดขึ้นมาที่เป็นความเศร้าหรือความทุกข์อ่ะคนอื่นจะไม่เข้าใจเราคิดว่าเราเปลี่ยนไปทำไมคิดว่าเรานิสัยไม่ดีคิดว่าเราไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะเราทำเหมือนเดิมในมุมที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขมาตลอดแต่พอถึงวันหนึ่งเราเป็นในโหมดที่เป็นโหมดมืดโหมดดาร์กโหมดเศร้าบ้างคนอื่นกลับไม่เข้าใจนะฮะจนสุดท้ายพอเวลาผ่านไปคนถึงเริ่มเข้าใจว่าเราก็มีหลายโหมดนะมันก็มีวันที่เราอ่อนแอมันวันที่เราสุขไม่โอเคที่จะไปให้ความสุขกับใครพอหลังๆเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มห่างจากเราไปเพราะคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีความสุขให้เขาเหมือนเดิมไม่ได้เป็น energy บวกเหมือนเดิมเพราะเขารู้สึกว่าการที่อยู่กับเราอาจจะอบอุ่นเป็นแสงสว่างบางอย่างให้กับเขาแต่พอเราไม่มอบแสงสว่างนั้นให้เขาก็เริ่มถอยห่างจากเราไปถามว่าช่วงแรกก็รู้สึกไม่โอเคนะครับผมแต่พอมันอยู่ไปเรื่อยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราก็ไม่ต้องการอะไรแบบนี้หรอก
จริงๆเราต้องการอะไรกันแน่จริงๆเราต้องการให้ตัวเองมีความสุขมากกว่าเพราะฉะนั้นความสุขของตัวเองสำคัญที่สุดนะฮะก่อนที่จะไปแคร์ความสุขของคนอื่นเพราะฉะนั้นแต่คำว่าตัวเองเนี่ยเทียบเท่ากับอะไรเทียบเท่ากับคนรักเราเทียบเท่ากับครอบครัวเราแล้วมองว่าความสุขของครอบครัวและคนรักเราก็เป็นความสุขในเลเวลเดียวกับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราแคร์ทั้งครอบครัวและแทนคนรักอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วรู้สึกว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่ของคนอื่นน่ะบางทีเราไม่ต้องไปเหนื่อยกับเขาเหนื่อยกับตัวเองเหนื่อยกับครอบครัวเหนื่อยกับคนรักมันก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้ให้พลังงานกับมันเยอะพอสมควรแล้วเหมือนกันนะฮะก็ถือว่า EP เนี่ยค่อนข้างจะเป็น EP ที่พูดเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะฮะรวมถึงที่เราห่วงกันอยู่ว่าพอเป็นวาระซ่อนเร้นขึ้นมาจะมาโกหกเนี่ยโซ่รู้ความจริงมันจะรู้สึกไม่ดีไหมเราคิดว่าไม่ใช่แหละเพราะโซ่รู้สึกดีกับตัวโจ๊กไปแล้วนะครับผมคิดว่าถึงให้เฉลยขึ้นมาก็ยังรู้สึกดีอยู่ปัญหามันเกิดจากอันนี้มากกว่าว่าโซ่จะยอมรับตัวเองไหมว่าสิ่งนี้เป็นแบบนี้แต่ชอบใน EP นี้ที่เขาใส่ความรักระหว่างตัวปกกับเจ๋งมาแบบเราก็ช็อกเหมือนกันว่าเฮ้ย2คนนี้เป็นแฟนกันตอนไหนเพิ่งจะมาบอกเรามาเซอร์ไพรส์บ้านใน EP ที่4ว่าอยู่ดีก็บอกเป็นแฟนกันนอกจากการที่เขาเข้ามาเพื่อจะให้ทำให้เห็นว่าตัวของโซ่เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าตัวเองหงุดหงิดเพราะอะไรทำไมตัวเองรู้สึกว่าเหมือนตัวเองให้ความรักคนอื่นไปแล้วเขาไม่เคยให้ความรักตอบกลับมาเหมือนกับเราให้ความรู้สึกดีด้วยเราให้ใจกับตัวของปกมากๆเลยแต่ปกไม่เคยให้ใจเราเลยหรือไม่กล้ามาบอกความจริงกับเราเลยว่าทำไมเขาเป็นแฟนกันมาก่อนแล้วจนเรามารู้จักจากปากโจ๊กมันก็รู้สึกแย่เนาะแต่อีกในหนึ่ง2คนนี้เข้ามาเนี่ยตัวปกกับเจ๋งเข้ามาเนี่ยมันทำให้ตัวของโซ่เองก็เริ่มมองความรักในอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยความรักระหว่างชายก็เป็นไปได้นี่หว่าแล้วมันก็เกิดกับรุ่นน้องเราด้วยมันก็ยิ่งเชื่อว่าความรักมันเกิดขึ้นได้ไม่ว่ากับใครก็ตามมันทำให้เขารู้สึกดีกับตัวโซ่ขึ้นตัวโจ๊กขึ้นมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์จูบขึ้นมาด้วยเพราะมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนบางอย่างรู้สึกว่าบางทีการรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งหัวใจเต้นเร็วมันก็เป็นความรักได้เนาะมันคงเป็นความรู้สึกดีบางอย่างที่เราอยากจะเข้าหาเขาแล้วอยู่ดีก็พุ่งเข้าไปจูบเขาเฉยเลยไม่เหมือนกับตอนนี้ตาที่รู้สึกอันคอมฟอร์ตรู้สึกไม่สะดวกสบายรู้สึกอึดอัดเวลาอยู่ด้วยการที่เขาเอานิตาเข้ามามันก็จะบอกว่าเขาอยู่กับนิตาแล้วเขารู้สึกว่าอึดอัดและความอึดอัดมันก็ไปกังวลเขาเพราะเขาเป็นคนแคร์คนอื่นไงมันเลยเก็บความกังวลมาว่าเอ๊ะแล้วคนอื่นจะอึดอัดกับเราไหมและการที่จริงๆแล้วปกไม่ยอมเล่าให้เขาฟังเพราะปกอึดอัดเขาหรือเปล่าเลยไม่ยอมเล่าให้เขาฟังแล้วอย่างตัวโจ๊กมาอยู่ด้วยเนี่ยโจ๊กจะอึดอัดไหมต้องนอนกับเขาควรเป็นนอนห้องแอร์ดีกว่าไหมไม่นอนคือมันคิดแทนคนอื่นไปหมดเลยมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเขาไม่ต้องคิดแทนใครเลยบางครั้งความเป็นตัวเองของเราเนี่ยแหละจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นและเข้าใจความรักมากขึ้นก็ได้พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยตัวปกกับตัวเจ๋งเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ความน้อยใจที่มันเกิดขึ้นว่าตัวเองตอนแรกพูดพอตอนหลังพอปกมาเฉลยไม่เหมือนไม่น้อยใจนะจ้ะคุณไปตกผลึกมาแล้วไงคุณคิดได้แล้วไงแต่จริงๆคุณน้อยใจเขาอยู่นะคุณไม่โอเคกับที่เขาบอกเพราะอะไรไหมเพราะบางทีเราเข้าใจคนแบบของโซ่นะเพราะว่าบางทีเราให้ใจใครไปแล้วเราก็อยากได้ใจกลับมาบ้างหรือเราอยากได้ความรู้สึกดีๆกลับมาบ้างบางทีเราทุ่มเทให้ใครไปคนหนึ่งแล้วอย่างมากเลยเราก็หวังว่าอย่างน้อยๆเขาก็จะให้กลับมาเท่ากับที่เราได้ให้เขาไปเพราะฉะนั้นมันแสดงว่ามันเป็นการให้ที่ฝืนตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าพอมองลึกๆแล้วการที่โซ่ให้ความรู้สึกดีกับใครไปหรือการที่โซ่ให้ความรักกับใครไปเขาเป็นน้องรหัสชั้นนู่นนี่นั่นเพราะบางทีเขาให้ไปโดยที่รู้สึกว่าเขาก็มีความสุขจากการให้ก็จริงแต่เป็นการให้ที่อย่างน้อยๆเขารู้สึกว่ามันเป็นการให้เพราะมันไม่ได้เป็นตัวเขาเองทั้งหมดเพราะมันเกิดเป็นการให้เพื่อแค่อยู่ในสังคมเป็นการให้เพื่อคนอื่นมองเขาว่าเขาอยู่กับเขาแล้วมีความสุขอยู่กับเขาแล้วโอเคมันเป็นความให้ที่หวังผลลึกๆในเชิงในเบื้องหลังนะคะของการของความรู้สึกของตัดสินใจที่จะให้ใครสักคนหนึ่งแต่ถ้ามันให้ไปโดยที่รู้สึกว่าเราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนกลับมาเลยเขาจะไม่รู้สึกน้อยใจขนาดนี้แต่การที่เขารู้สึกน้อยใจขึ้นมาแสดงว่าเขาก็หวังลึกๆแหละว่าการที่เขาดีกับน้องเขาหรือการที่เขาให้น้องเขาน้องเขาจะให้ความรู้สึกดีๆตอบกลับมาเช่นกันมันทำให้รู้สึกเขาน้อยใจในจังหวะแรกแต่พอคุยกับโจ๊กถึงเคลียร์ว่าเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้แล้วถ้ามายูต้องรู้สึกน้อยใจเขาเพราะยูคาดหวังอะไรในตัวเขาหรอยูคาดหวังว่าเขาต้องเป็นน้องคุณหรือต้องมาบอกคุณหรอบางทีในความสัมพันธ์บางคนเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะมาบอกเราก็ได้หรือความสัมพันธ์บางคนก็ไม่จำเป็นที่เขาต้องมาบอกเราทุกเรื่องก็ได้ก็ทำให้ตัวของโซ่เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่น่ารักและดีนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดตัวเจ๋งกับปกที่โอเคเลยนะครับผมแบบเปิดตัวแบบฉากเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วรวมถึงเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวของโจ๊กแล้วก็ตัวของโซ่ได้อย่างดีเลยว่าเห็นการพัฒนาว่า1ตอนเนี่ยสิ่งพอเขาได้มาอยู่ด้วยกันเรียนรู้ชีวิตกันเข้าใจกันมันมีหลายซีนที่ทำให้
ตัวเขาได้เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้รักเขาไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์เนาะคือใครเนาะช่างมีเวลาไปตัดเอารูปหน้าคนที่ตัวเองชอบมาใส่ในพระอาทิตย์แล้วก็มาโชว์พระอาทิตย์ให้เขาดูเนี่ยเมื่อกี้อยู่ด้วยกันตลอดนะไม่รู้หยิบมือถือกันไปตอนไหนมาตัดรูปก็เก่งดีแต่ก็ถือว่า success นะครับผมพอกลายเป็นพระอาทิตย์เนี่ยเขาก็จดจำเขาบอกคนเราจะจดจำกันก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าเราขำกับเรื่องบางเรื่องของคนอีกคนหนึ่งนะฮะถ้าใครเรารู้สึกว่าเราจะจำเขาได้แม่นกว่าการที่เราคุยกันเฉยๆเนิบๆวิชาการคุยกันด้วยท็อปิกยากๆเพราะบางทีเราจดจำคนที่ง่ายๆน่ารักนะครับผมรวมถึงเป็นตลกเนี่ยยิ่งตลกเนี่ยยิ่งจดจำเขาง่ายเลยแล้วพอเราเห็นแบบเนี้ยเขาก็ทำเป็นพระที่ใส่มันจะไม่มันถึงจะขำให้แค่ก็จริงแต่เราก็แอบขำในความตลกของเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคิดถึงเขาหรือเขาเข้าใจเขาหรือชอบเขาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันตรงนี้ก็คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่บางครั้งอยากจะให้ใครจดจำเราต้องทำให้เขารู้สึกดีหรือรู้สึกตลกกับเราก่อนก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณอีกครั้งละกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้รอตามต่อสัปดาห์หน้าว่าความรักของทั้งคู่เนี่ยมันจะไปทิศทางไหนนะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย